คุณเคยสงสัยไหมว่าอะไรทำให้กลุ่มนักศึกษาวิศวกรรมหัวกะทิและผู้เชี่ยวชาญการปีนเขาระดับแนวหน้าของโซเวียต9 คนต้องยอมฉีกเต็นท์ของตัวเองจากด้านในแล้ววิ่งหนีตายออกไปเท้าเปล่าท่ามกลางพายุหิมะและอุณหภูมิติดลบ30 องศาเซลเซียสนี่ไม่ใช่เรื่องแต่งจากนิยายระทึกขวัญแต่คือหนึ่งในแฟ้มคดีปริศนาที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์รัสเซียมกราคมปี 1959 อีกอร์ ดิยัตลอฟนำทีมเพื่อนนักศึกษาและผู้เชี่ยวชาญรวม10 คนออกเดินทางพิชิตยอดเขาโอโตเทนในเทือกเขาอูรานพวกเขาต้องตั้งแคมป์พักแรมบนเนินเขาโคลาสยาซึ่งในภาษาของชนเผ่าพื้นเมืองมันมีความหมายที่น่าสยดสยองว่าภูเขาแห่งคนตายมีสมาชิก1 คนในทีมต้องขอลากลับก่อนเพราะอาการป่วยเรื้อรังกำเริบนั่นคือการตัดสินใจที่ช่วยชีวิตเขาไว้เพราะอีก9 คนที่เหลือจะไม่มีวันได้กลับมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้ใครฟังอีกเลยเมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์และทีมของดิยัตลอฟยังไม่กลับมาตามกำหนดทีมค้นหาและกู้ภัยจึงถูกส่งออกไปและสิ่งที่พวกเขาพบในวันที่26 กุมภาพันธ์ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่โลกต้องจดจำทีมกู้ภัยพบเต็นท์ของพวกเขาถูกทิ้งร้างจมอยู่ใต้หิมะสัมภาระเสื้อผ้ากันหนาวและรองเท้ายังคงวางอยู่ด้านในครบถ้วนแต่สภาพของเต็นท์กลับทำให้ทุกคนต้องขนลุกเพราะมันถูกกรีดเปิดออกอย่างรุนแรงจากด้านในราวกับว่าพวกเขากำลังหนีตายจากอะไรบางอย่างที่น่ากลัวจนถึงขีดสุดน่ากลัวจนพวกเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะหยิบรองเท้าหรือเสื้อโค้ททีมค้นหาพบรอยเท้า9 คู่เดินเรียงแถวลงจากเขามุ่งหน้าไปยังแนวป่าทึบรอยเท้าเหล่านั้นบ่งบอกว่าบางคนสวมถุงเท้าเพียงข้างเดียวและบางคนถึงกับเดินเท้าเปล่าย่ำลงไปบนหิมะที่เย็นจัดร่องรอยไม่ได้แสดงถึงความตื่นตระหนกวิ่งหนีแบบกระจัดกระจายแต่เป็นการเดินอย่างเป็นระเบียบลงไปสู่ความมืดมิดคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของทีมค้นหาคืออะไรที่รออยู่ข้างนอกเต็นท์ในคืนนั้นพวกเขาเป็นนักปีนเขาที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักรู้ดีว่าการออกไปสัมผัสความเย็นระดับนั้นโดยไม่มีเครื่องป้องกันคือการฆ่าตัวตายสภาพอากาศในคืนนั้นเลวร้ายอย่างสุดขั้วพายุหิมพานต์กระหน่ำพร้อมกับลมกันโชกแรงแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่อยู่ในเต็นท์กับพวกเขานั้นน่าหวาดกลัวยิ่งกว่าความตายจากความหนาวเหน็บข้างนอกความลึกลับเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเพราะรอยเท้าทั้ง9 คู่กำลังจะนำพาทีมค้นหาไปพบกับฉากฆาตกรรมที่ขัดแย้งกับหลักวิทยาศาสตร์และสามัญสำนึกของมนุษย์อย่างสิ้นเชิงรอยเท้านำพาทีมค้นหาลงมาไกลเกือบ1.5 กิโลเมตรจนมาถึงริมชายป่าต้นซีด้าขนาดใหญ่ที่นั่นพวกเขาพบเศษซากกองไฟเล็กๆพร้อมกับร่างไร้วิญญาณ2 ร่างแรกทั้งคู่นอนแข็งตายในสภาพที่มีเพียงชุดชั้นในร่างกายมีรอยไหม้ที่มือและเท้ากิ่งของต้นซีด้าหักลงมาจนถึงความสูงเกือบ5 เมตรบ่งบอกว่าพวกเขาพยายามปีนขึ้นไปอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อหลบซ่อนตัวหรือเพื่อสอดส่องมองดูสิ่งเร้นลับที่แคมป์ของพวกเขาเองถัดออกไปในบริเวณใกล้เคียงทีมค้นหาพบอีก3 ศพรวมทั้งร่างของอีกอร์ ดิยัตลอฟผู้นำทีมสภาพศพของทั้ง3 คนล้มหน้าคว่ำชี้ไปยังทิศทางของเต็นท์ราวกับว่าพวกเขากำลังพยายามคลานกลับไปเอาเสื้อผ้าอย่างสิ้นหวังก่อนจะหมดลมหายใจแพทย์นิติเวชสรุปเบื้องต้นว่าทั้ง5 คนเสียชีวิตจากภาวะอุณหภูมิร่างกายลดต่ำอย่างเฉียบพลันมันมีปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า paradoxical undressing หรือการถอดเสื้อผ้าเมื่อหนาวจัดสมองที่ขาดเลือดจะสับสนและสั่งการว่าร่างกายกำลังร้อนจัดทำให้ผู้ประสบภัยหนาวมักจะถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกก่อนตายนั่นอาจอธิบายสภาพศพเปลือยเปล่าได้แต่ความสยองที่แท้จริงยังถูกฝังอยู่ใต้หิมะหนาเตอะต้องรออีกกว่า2 เดือนจนกระทั่งหิมะเริ่มละลายทีมค้นหาถึงได้พบกับ4 ศพสุดท้ายในร่องน้ำลึกและสภาพของ4 ร่างนี้เองที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ดำมืดที่สุดศพทั้ง4 ไม่ได้ตายเพราะความหนาวเย็นเหมือนกลุ่มแรกแต่ตายเพราะบาดแผลชะกันที่อธิบายไม่ได้ชาย2 คนมีซี่โครงหักยับเยินกะโหลกศีรษะของอีกคนแตกร้าวรุนแรงแพทย์นิติเวชระบุว่าแรงกระแทกที่ทำลายกระดูกของพวกเขาเทียบเท่ากับแรงประทะของรถยนต์ที่วิ่งด้วยความเร็วสูงแต่ที่น่าประหลาดใจที่สุดคือศพเหล่านี้ไม่มีรอยฟกช้ำหรือบาดแผลภายนอกเลยแม้แต่น้อยราวกับว่าพวกเขาถูกบดขยี้ด้วยแรงดันมหาศาลจากบางสิ่งที่มองไม่เห็นยิ่งไปกว่านั้นร่างของนักศึกษาหญิงที่ชื่อลูดมิลาดูบินินาอยู่ในสภาพที่ชวนขนหัวลุกที่สุดดวงตาของเธอหายไปทั้ง2 ข้างและลิ้นของเธอถูกตัดขาดหายไปจากโคนมีร่องรอยที่ชวนสงสัยว่าบางชิ้นส่วนอาจถูกดึงออกไปในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่สิ่งมีชีวิตอะไรหรือพลังงานลึกลับแบบไหนที่สามารถสร้างบาดแผลระดับนี้ได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยภายนอกไว้เลยความลึกลับไม่ได้จบลงแค่เรื่องของบาดแผลเมื่อมีการส่งเสื้อผ้าของศพทั้ง4 ไปตรวจสอบที่ห้องทดลองผู้เชี่ยวชาญต้องตกตะลึงเมื่อพบว่า
เสื้อผ้าบางชิ้นมีการปนเปื้อนของสารกัมมันตภาพรังสีในระดับที่สูงผิดปกติทำไมนักศึกษาที่ไปตั้งแคมป์ในป่าลึกถึงมีสารรังสีติดตัวในยุคสงครามเย็นสหภาพโซเวียตเต็มไปด้วยการทดลองอาวุธลับทางทหารมีพยานและนักเดินเขาอีกกลุ่มที่อยู่ห่างออกไปราว50 กิโลเมตรให้การว่าในคืนเกิดเหตุพวกเขาเห็นลูกไฟสีส้มสว่างว่าลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือทิศทางของภูเขาแห่งคนตายทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดที่ว่ากลุ่มของดียัตตาลอฟอาจบังเอิญไปเห็นการทดลองอาวุธลับของกองทัพอาจจะเป็นจรวดขีปนาวุธหรือระเบิดชนิดใหม่ที่ปล่อยแรงกระแทกมหาศาลทางอากาศซึ่งอธิบายได้ถึงกระดูกที่แหลกเหลวโดยไม่มีแผลภายนอกความเชื่อนี้ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อรัฐบาลโซเวียตเข้ามาแทรกแซงและสั่งปิดแฟ้มคดีนี้อย่างรวดเร็วเอกสารจำนวนมากถูกประทับตราลับสุดยอดพื้นที่เทือกเขาถูกสั่งปิดห้ามใครเข้าใกล้เป็นเวลาถึง3 ปีเจ้าหน้าที่สืบสวนสรุปสาเหตุการตายแบบคลุมเครือว่าเกิดจากพลังลึกลับที่ไม่อาจต้านทานได้นอกจากเรื่องทหารแล้วยังมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจอีกอย่างคือคลื่นอินฟราโซนิกนักวิจัยบางคนเชื่อว่ารูปทรงเรขาคณิตของภูเขาและกระแสลมแรงในคืนนั้นอาจสร้างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สร้างคลื่นเสียงความถี่ต่ำซึ่งหูมนุษย์ไม่ได้ยินแต่คลื่นนี้สามารถทะลุทะลวงเข้าสู่สมองส่วนกลางทำให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงแบบไร้เหตุผลอาการแพนิคขั้นสุดยอดนี้อาจเป็นตัวการที่ทำให้พวกเขาเสียสติฉีกเต็นท์และวิ่งหนีออกไปในความมืดส่วนเรื่องของผิวหนังศพที่เปลี่ยนเป็นสีส้มเข้มจนเกือบเป็นสีน้ำตาลนั้นผู้เชี่ยวชาญในยุคหลังอธิบายว่ามันคือกระบวนการมัมมี่ตามธรรมชาติเมื่อศพถูกแช่แข็งในสภาพอากาศที่แห้งและเย็นจัดเป็นเวลานานประกอบกับแสงแดดที่สะท้อนกับหิมะแต่ถึงอย่างนั้นทฤษฎีทั้งหมดก็ยังไม่สามารถนำมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์ได้มันยังมีช่องโหว่และคำถามที่ไม่มีใครตอบได้อยู่เสมอเวลาผ่านไปกว่า60 ปีคดีดียัตตาลอฟถูกนำกลับมาปัดฝุ่นและสืบสวนใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในปี 2021 มีการตีพิมพ์งานวิจัยชิ้นสำคัญโดยนักวิทยาศาสตร์พวกเขาใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ระดับสูงโดยยืมเทคโนโลยีจำลองหิมะจากสตูดิโอแอนิเมชันระดับโลกเพื่อจำลองสภาพแวดล้อมในคืนนั้นและพวกเขาก็พบกับทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุดนั่นคือปรากฏการณ์หิมะถล่มแบบแผ่นกระดานนักวิจัยอธิบายว่าการที่กลุ่มดิยัตตาลอฟขุดหิมะเพื่อตั้งเต็นท์บนความลาดชันได้ไปทำลายโครงสร้างรับน้ำหนักของชั้นหิมะหลายชั่วโมงต่อมาพายุลมแรงได้พัดเอาหิมะมาสะสมด้านบนมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งก้อนหิมะขนาดมหึมาถล่มลงมาทับเต็นท์แรงกระแทกของก้อนหิมะแข็งนี้มีน้ำหนักมหาศาลเพียงพอที่จะบดขยี้กระดูกซี่โครงและกะโหลกศีรษะได้โดยไม่ทำให้เกิดแผลฉีกขาดภายนอกส่วนเรื่องของลิ้นและดวงตาที่หายไปนั้นนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยืนยันว่าเป็นผลจากการที่ศพจมอยู่ในร่องน้ำเป็นเวลานานทำให้แบคทีเรียและสัตว์กินซากขนาดเล็กเข้ามาจัดการกับเนื้อเยื่ออ่อนก่อนเป็นอันดับแรกส่วนสารรังสีบนเสื้อผ้าก็อาจมาจากไส้ตะเกียงน้ำมันที่พวกเขาใช้ซึ่งในยุคนั้นมักเคลือบด้วยสารทอเรียมแต่ถึงแม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมารองรับแฟนคลับทฤษฎีสมคบคิดทั่วโลกก็ยังไม่ยอมรับทั้งหมดพวกเขายังคงตั้งคำถามว่าทำไมคนเก่งระดับนั้นถึงไม่รู้ตัวว่ากำลังสร้างเต็นท์ในจุดเสี่ยงและทำไมร่องรอยหิมะถล่มถึงไม่เหลือให้ทีมกู้ภัยเห็นเลยในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาความจริงของเหตุการณ์ที่ช่องเขาดียัตลอฟอาจจะถูกฝังอยู่ใต้หิมะที่เย็นเยียบตลอดกาลหรืออาจจะถูกเก็บซ่อนอยู่ในแฟ้มลับที่ไม่มีวันถูกเปิดเผยวิทยาศาสตร์อาจพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ความหวาดกลัวในคืนนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ตายเท่านั้นที่รู้แล้วคุณล่ะหลังจากได้ฟังหลักฐานทั้งหมดนี้คุณเชื่อว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุทางธรรมชาติที่โหดร้ายหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้นรอคอยพวกเขาอยู่บนภูเขาแห่งคนตาย